คนท้องใหญ่มากเฮ้ยมันเข้มแข็งเราทำได้ยังไงจะบอกว่าขมมากเหมือนไข่ไดโนเสาร์ติดที่หน้าท้องเราตู้แล้วก็นี่มีเปเนาะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยแหละมาแบบเป็นของขวัญจริงๆสวัสดีค่ะบีเบลนะคะทุกคนกลับมาสู่ช่วงเมาส์มอยอีกครั้งบีเบลทองนะคะก็วันนี้นะคะเบลก็จะมาเมาส์มอยช่วงไตรมาสที่2เข้าไตรมาสที่3นะคะคือตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเข้าไตรมาสที่3แล้วใกล้มากๆแล้วนะคะรีแคปไตรมาสที่2นะคะว่าไตรมาส2เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเบลพบเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะก็ช่วงไตรมาสที่2นะคะเบลก็ไม่มีอาการแพ้ท้องแล้วส่วนปัญหาที่เบลเจอบ่อยช่วงไตรมาสที่2เนี่ยอาการเป็นตะคริวนะคะคือเบลเป็นตะคริวบ่อยมากถ้าทุกคนเห็นนะคะเบลก็จะมีการไปกายภาพทุกอาทิตย์เลยเพราะว่ามันปวดมากแล้วมันเป็นตะคริวหนักมากเดินก็ปวดอ่ะมันเป็นก้อนอยู่ตรงนั้นอ่ะอันนั้นก็คือทรมานมากนะคะช่วงไตรมาสที่2แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือที่เบลรู้สึกว่าทรมานก็คือท้องผูกเบลแบบท้องผูกหนักมากแล้วท้องผูกบ่อยมากแล้วมันทรมานมากทุกคนคือเบลผูมีสีแดงนะคะเห็นแล้วก็แบบคือทำใจไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วเบลเป็นคนแบบค่อนข้างแพนิคแล้วก็กลัวว่าเฮ้ยเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าเราจะต้องไปหาหมอลิจจี้หรือเปล่าจริงๆเบลไม่อยากเป็นลิจจี้เลยทั้งชีวิตเบลยังไม่เคยเป็นลิจจี้เลยแล้วเบลก็ไม่อยากเป็นด้วยเพราะรู้สึกว่ามันทรมานมากอะทุกคนช่วงนั้นก็คือกินผลไม้เยอะมากกล้วยพวกโยเกิร์ตแล้วก็พวกผักนะคะแล้วก็กินไฟเบอร์ที่เป็นอาหารเสริมด้วยแล้วก็กินวิตามินผักผลไม้รวมก็คือกินแบบเยอะมากๆยังไงก็ได้ฉันห้ามเป็นลิจจี้เด็ดขาดแล้วก็คือพยายามแบบกินน้ำให้เยอะขึ้นนะคะอันนี้ก็คือช่วงไตรมาส2ที่เบลพบเจอแล้วก็ท้องก็คือเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะช่วงไตรมาสที่2ใหญ่ขึ้นแบบเห็นได้ชัดแต่ถ้าชัดที่สุดก็คือปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันอะท้องใหญ่มากคือช่วงไตรมาสที่2นะคะเบลก็จะเริ่มมีการเมื่อยหลังบ้างแต่ว่ายังไม่ได้เยอะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกตะคริวมากกว่าสุขภาพจิตเนี่ยเบลว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนเดิมนะคะจริงๆสุขภาพจิตของคุณแม่เนี่ยสำคัญทุกๆไตรมาสเลยนะคะจริงๆเบลก็มีเรื่องเข้ามาให้เครียดซึ่งก็เป็นเรื่องเดิมๆทุกคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าเบลก็เครียดเรื่องเดิมๆมาตลอดเพราะว่ามันยังมีการแบบไม่จบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีนิดนึงนะคะถ้าทุกคนเห็นในโซเชียลบ้างก็จะมีเรื่องพี่แกมกี้บ้างนะคะช่วงที่ผ่านมาเบลก็ต้องแบบอะไรงงเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็ขอบคุณพี่แกมกี้มากที่ซัพพอร์ตแล้วก็สนับสนุนเบลคือเบลกับพี่เขาไม่มีการรู้จักส่วนตัวมาก่อนเลยคือเรามารู้จักกันเพราะว่าเรื่องนี้เลยนะคะไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้บนโซเชียลเลยจริงๆเบลก็อยากจะออกมาพูดบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าเราต้องเก็บสุขภาพจิตของตัวเองนะคะคือเบลก็พยายามแบบตัดปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเบลเท่าที่จะตัดได้เนาะก็พยายามจัดการปัญหาด้วยที่แบบว่าเราไม่ยุ่งไม่อะไรแล้วก็พยายามแบบสร้างสเปซความเครียดให้มันน้อยที่สุดนะคะแต่ว่าจริงๆเบลคิดว่าเดี๋ยวมันก็ยังจะมีมาอีกซึ่งเบลก็ไม่รู้ว่าทำไมก็อย่างที่เบลพูดไปแล้วก็ได้อธิบายไปเบลแค่อยากโฟกัสตัวเองแล้วก็ลูกเบลไม่ได้อยากจะไปคุยอะไรอีกแล้วเพราะว่ามันควรจะจบไปได้แล้วเบลแบบไม่ได้ต้องการอะไรเลยรู้สึกว่าตอนนี้เบลแฮปปี้ดีมากแล้วก็คนรอบข้างเบลก็คือซัพพอร์ตเบลดีมากๆนะคะปัญหาที่มันคาราคาซังอะมันไม่ได้เกิดจากเบลนะคือเบลอะอยู่เฉยๆมาตลอดแล้วเบลก็พยายามที่จะไม่ยุ่งไม่สนใจไม่อะไรไม่ไปเรียกร้องไม่มีเลยนะทุกคนคือเบลแบบไม่มีเลยเบลพูดตรงๆตั้งแต่วันที่เบลได้ออกมาพูดทุกคนนั่นคือความจริงจากปากว่าเบลสนใจแค่ตัวเองแล้วก็ลูกนะคะก็มันก็จะมีปัญหาที่ยังคาราคาซังที่ยังทำให้แบบเบลจะต้องมีเรื่องเครียดอยู่เบลก็ไม่รู้ว่าทำไมทั้งที่เบลเอาตัวเองออกมาแล้วนะคะแต่มันก็จะมีเรื่องมาให้เบลเครียดอยู่เรื่อยๆซึ่งจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ว่าเบลขอยังไม่พูดถึงละกันถ้าไม่จำเป็นนะคะก็เป็นว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยเบลแฮปปี้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องที่เกิดจากคนรอบข้างเบลหรือว่าแบบคนรอบข้างเบลเนี่ยมาบอกว่าฝั่งนู้นทำอย่างนี้ฝั่งนู้นทำอย่างนู้นอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะเบลไม่ได้สนใจนะคะเพราะว่าเบลแบบบายอันยองทุกช่องทางแล้วโฟกัสแค่ตัวเองกับลูกจริงๆก็ถ้าเรื่องปัญหาหรือว่าความเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องเนี้ยเบลก็จะแฮปปี้มากๆแต่ว่าก็เป็นเรื่องเดียวที่เบลรู้สึกมันอาจจะทำให้แบบเบลจะต้องมาเครียดอีก
แต่ว่าก็พยายาม handle นะคะก็พยายามมีความสุขพยายามไม่เครียดเพราะว่าเรานะคะต้องนึกถึงเจ้าจิ๋วของเรานั่นเองคือจริงๆเบลก็คือนั่งคุยกับตัวเองนะว่าคือมันจะมีความรู้สึกเฮ้ยแบบเราแบบเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่อุ้มท้องในขณะที่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีพาร์ทเนอร์ใช่ปะทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยมันเข้มแข็งมันแบบเราทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งเลยนะเบลเป็นคนที่โฟกัสกับความสุขของตัวเองคือได้ง่ายๆคือเบลรักตัวเองอะถ้าเบลอยู่ตรงไหนแล้วเบลทุกข์ชีวิตเบลไม่ได้ดีขึ้นแล้วแบบมันแย่ลงมากรู้สึกว่าเบลอยู่ตรงนั้นไม่ได้เบลจะเอาตัวเองออกมาเคยมีคำถามนะว่าทำไมเราต้องทนอยู่คือเบลเป็นคนที่ให้โอกาสคนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เบลรู้สึกว่าเขาไม่เห็นค่าโอกาสหรือว่าเราต้องทนอยู่กับตรงนั้นกับสิ่งนั้นอย่างเงี้ยเบลไม่เอาเบลไม่อยู่เบลออกมาเลยเพราะว่าเบลรักตัวเองแล้วยิ่งแบบเราเป็นร่างกายที่เราจะต้องสร้างอีกคนหนึ่งขึ้นมาเบลยิ่งต้องรักตัวเองแล้วก็รักลูกที่จะเกิดมาเพราะว่าหนึ่งทุกคนจะไม่เข้าใจคือเราอะเป็นคนสร้างทุกอย่างให้กับเด็กนะคะไม่ว่าจะร่างกายจิตใจอารมณ์คือทุกอย่างมันจะแบบมาจากคนเป็นแม่เพราะอย่างนั้นอะเบลก็เลยรู้สึกว่าถ้าเบลร้องไห้ถ้าเบลเครียดไม่มีอะไรดีเลยถึงลูกสักอย่างเพราะงั้นสิ่งที่เบลอะออกมาก็คือเบลนึกถึงตัวเองแล้วก็ลูกแค่2 อย่างนี้เลยคือเบลแบบถ้าสภาพแวดล้อมนั้นมันไม่ดีกับเบลอะแปลว่ามันก็จะไม่ดีกับลูกเบลด้วยเพราะงั้นเบลรู้สึกว่าใครที่รู้สึกว่าเบลเข้มแข็งอะไรเงี้ยคือมันเริ่มจากการที่เบลรักตัวเองแล้วเบลก็รักลูกนะคะแล้วเบลรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาจะได้เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆทุกคนดูดิทุกคนดูชีวิตเบลตอนที่เบลท้องอ่ะทุกคนดูว่าไลฟ์สไตล์กับสิ่งที่เบลอยู่หลังจากที่เบลแบบออกมาพูดทุกคนอะมันดูมีแต่สิ่งที่มันแบบแฮปปี้ใช่ปะถ้าทุกคนเห็นเบลก่อนหน้านั้นทุกคนอาจจะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งเลยจริงๆซึ่งตอนเนี้ยเบลก็แฮปปี้มากแบบดูดิเตรียมของเลี้ยงลูกแค่โฟกัสแค่เนี้ยเบลก็โอเคแล้วสุขภาพจิตเบลก็ดีกว่าเดิมมากๆเพราะงั้นเบลก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เบลสุขภาพจิตดีขึ้นแล้วก็ทำให้เบลแบบแฮปปี้ได้ก็คือเบลอะรักตัวเองนะคะแล้วก็รักลูกด้วยและอีกอย่างคือเบลอะก็ต้องเป็นเสาหลักให้ลูกถ้าเราไม่เข้มแข็งเราจะเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้เขาได้ยังไงเขาจะพึ่งพาเราได้ยังไงเพราะงั้นเบลจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เบลอะเข้มแข็งแล้วก็ทำให้เบลอะสามารถมีความสุขแฮปปี้ที่จะมีแรงใจแรงกายไปทำอย่างอื่นเพื่อเป็นเสาหลักให้เขาได้นะคะแล้วอีกอย่างคือเบลรู้สึกว่าเขาอะแข็งแรงมากตอนนี้เบลมั่นใจมากว่าเบลดูแลตัวเองตอนท้องดีมากๆทุกอย่างโอ้นี่ไงนางดิ้นแล้วคือนางดิ้นเก่งมากทุกคนคือหมอยังบอกเลยว่าเขาแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าลูกเบลแข็งแรงมากเพราะว่าดิ้นแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเวลาไปหาหมออ่ะคุยกับหมอแค่แบบ10-15 นาทีอะคือจบละหมอไม่ต้องเช็คอะไรเลยเพราะว่าเบลแบบดูแลตัวเองดีมากๆทุกอย่างตามเกณฑ์ทุกอย่างไม่มีน้อยไม่มีขาดเบลก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละตอนเนี้ยเราแบบพร้อมที่จะเรียกว่าพร้อมก็ไม่ได้คือหมายถึงว่าเราเตรียมพร้อมแล้วกันเนาะเราเตรียมพร้อมที่จะดูแลอีกชีวิตหนึ่งจริงๆทุกคนเขามาทำให้ชีวิตเบล mindset เปลี่ยนไปแล้วก็วินัยบางอย่างก็เปลี่ยนไปแต่ว่าก็ยังมีนิสัยเดิมอยู่นะแต่ก็เบลรู้สึกว่าการที่เราจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอะต่อให้เราพร้อมแค่ไหนอะเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเกิดมาเป็นคนแบบไหนหรือว่าเป็นแบบไหนอ่ะเพราะงั้นเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมกับเขาเนาะเพราะว่าเบลอ่ะก็เหมือนไปคุยกับหลายคนนะคะคำว่าพร้อมมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะทุกคนจริงๆแล้วอะต่อให้ทุกคนจะพร้อมเรื่องเงินหรือว่าสภาพแวดล้อมอะมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆอีกที่เราก็ต้องเรียนรู้อยู่ดีมันไม่มีใครแบบพร้อมทั้งหมดอยู่ที่ว่าเราจะเตรียมพร้อมรับมือกับมันยังไงได้บ้างเบลรู้สึกว่ามนุษย์คนเรานะคะจะมีสัญชาตญาณความเป็นแม่ความเป็นลูกหรือว่าสัญชาตญาณมนุษย์อะทุกคนทำได้ทุกอย่างเพราะงั้นเขาถึงเรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเพราะว่ามนุษย์สามารถปรับตัวแล้วก็มีสัญชาตญาณเราสามารถเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรแบบนี้ในเวลาที่มันสั้นหรือไม่สั้นหรือยาวอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนตามสิ่งแวดล้อมสิ่งเร้าต่างๆได้เพราะงั้นเบลก็รู้สึกว่าเบลก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วก็พร้อมที่จะรับมือนะคะแล้วถามว่าการที่มีลูกอะเบลอะก็มีการคุยกับเพื่อนนะว่าแบบเฮ้ยเขาบอกว่าเขาอะมีเงินนะ
หมายถึงว่าเพื่อนเบลอะมีเงินมีงานมีเงินที่มั่นคงไม่พร้อมมีลูกเบลก็เลยถามว่าทำไมไม่พร้อมเขาก็เลยบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแลใครได้ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้อยากจะเสียสละกับสิ่งที่ตัวเองต้องได้สมมติว่าเรามีเงิน 20,000 แต่เรามีเงินช้อปปิ้ง 20,000 เราไปช็อปต้มหูดิออสร้อยดิออกับเราเอาไปซื้อของให้ลูกเพื่อนเราจะเลือกซื้อสร้อยดิออแต่ว่าเราก็จะเลือกเก็บเงินนั้นอะไว้ให้ลูกเข้าใจปะเบลก็รู้สึกว่ามันก็คำพร้อมไม่พร้อมเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆอย่างเบลอะก็คือแบบอยากได้สร้อยเดียวนะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีลูกเราก็จะเอาเงินไปซื้อไปช้อปปิ้งซื้อของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยพอเรามีลูกใช่ไหมเราก็จะคิดเราเอาเงินไปให้ลูกดีกว่าไม่ต้องเอาสร้อยก็ได้มันกลายเป็นว่าเราจะเสียสละแล้วก็ให้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ซื้อทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้รู้สึกเสียดายที่เราจะไม่ได้เอาเงินไปสเปนกับตรงนั้นให้ตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าการที่เราให้ลูกมันก็เป็นความสุขของเราเหมือนกันทุกวันนี้นะคะเบลก็ซื้อของให้ลูกเยอะมากแล้วก็รู้สึกแฮปปี้ที่ตัวเองสเปนไปกับลูกมากกว่าการที่เราจะไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมประมาณนั้นก็เลยแบบมันเป็นแบบนี้เองสินะความรู้สึกเจ้าจิ๋วตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดิ้นเก่งมากๆแล้วก็เบลรู้สึกว่าเบลโชคดีอย่างหรือว่าเบลดูแลตัวเองดีคือเบลไม่ค่อยมีปัญหาที่หนักๆเบลเคยดูคนท้องเขาจะมีแบบปัญหาเยอะมากๆนะคะแล้วก็เบลรู้สึกว่าเบลเป็นแบบปัญหาที่เบสิกแล้วก็ไม่ได้หนักมากก็รู้สึกว่าโชคดีก็เรื่องวิตามินเนี่ยกินอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าตอนที่เข้าไตรมาสที่3เนี่ยเบลก็มีกินยาจีนเพิ่มเพราะว่ายาจีนเหมือนจะช่วยเรื่องบำรุงน้ำนมหรืออะไรสักอย่างเบลไม่แน่ใจแต่ว่าแม่เอามาให้กินถ้าทุกคนดูวอลก็คือจะมีเบลกินยาจีนนะคะช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่เบลเริ่มเข้าไตรมาสที่3แล้วจะบอกว่าขมมากแต่ว่าก็ต้องกินเพราะรู้สึกว่ากินแล้วมันดีกับลูกแล้วก็กินนะคะแล้วเบลก็หลีกเลี่ยงแอคทิวิตี้ที่มันเสี่ยงเอาจริงเบลไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะทุกคนเบลก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีมีเดินบ้างแต่ว่าไม่ได้ไปออกกำลังกายไม่ได้ไปโยคะหรืออะไรเลยนะคะแล้วก็ช่วงไตรมาสที่3เนี่ยเริ่มทรงตัวหรือว่าลุกเริ่มเดินเริ่มก้มอะไรอย่างเงี้ยลำบากแล้วเพราะว่าท้องเบลใหญ่มากๆทุกคนแบบมันมากๆจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมีเด็กตัวเท่านี้อยู่ในท้องเราแล้วจริงๆนะคือใหญ่มากๆแล้วเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาเริ่มเป็นตัวเป็นคนมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาใกล้เรานะใกล้ที่แบบจะออกมาใช้ชีวิตแล้วปัญหาเรื่องเดินลุกอะไรอย่างเงี้ยเบลรู้สึกว่าเบลต้องใช้แรงแขนช่วยเยอะมากเวลาลุกนะคะก็คือจะต้องตะแคงข้างลุกไม่สามารถที่จะบุ๊บขึ้นมาอย่างนี้คือแบบไม่ได้เลยนะคะมันก็จะลุกลำบากมันเหมือนมีอะไรใหญ่ๆมาติดอยู่ที่ท้องเราถ้าถามว่ามันหนักไหมเบลไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักแต่รู้สึกว่ามันมีอะไรเหมือนมาถ่วงร่างกายเรานิดหน่อยแต่มันไม่ได้รู้สึกหนักขนาดนั้นนะคะคือเบลก็เคยสงสัยตอนที่แม่ท้องว่าเฮ้ยคนที่เขาอุ้มท้องเราเขาบอกว่าหนักเหมือนแตงโมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะต้องรู้สึกหนักๆหรอแต่พอมาท้องเองเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกหนักๆแต่มันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรแบบทำให้เราไม่คล่องตัวมาถ่วงข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไข่ไดโนเสาร์มาติดที่หน้าท้องเราประมาณนั้นอีกอย่างหนึ่งคือพอช่วงไตรมาส3เนี่ยเหมือนพอน้องตัวใหญ่ใช่ไหมน้องก็จะเริ่มโดนตัวมดลูกเราพวกกระเพาะปัสสาวะก็คือจะปวดฉี่บ่อยปวดหน่วงตรงท้องน้อยฟิลมดลูกตรงกระเพาะปัสสาวะก็จะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้ทรมานแต่มันก็จะเป็นฟิลแบบแล้วน้องก็จะมีการถีบแรงขึ้นแล้วก็เวลาน้องขยับตัวคือนิลินจะชอบขยับตัวหรือเวลาดิ้นตอนที่เบลกำลังเดินเบลก็ไม่รู้ว่าทำไมนะเวลาเบลเดินใช่ปะน้องก็จะแบบอย่างเงี้ยแล้วเวลาเดินเบลก็จะเบลก็เลยตอนนี้นะเบลไม่ค่อยอยากจะเดินห้างแล้วเพราะว่าเบลเวลาเดินแล้วมันขยับพอมันขยับมันรู้สึกไม่สบายตัวแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรนะแต่ว่ามันไม่สบายตัวทุกคนมันจะมีความหน่วงนิดหน่อยช่วงเนี้ยก็คือเวลาไปห้างเบลก็เริ่มนั่งวีลแชร์แล้วเพราะว่าไม่ไหวไม่ชอบเดินแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยถ้าไม่จำเป็นก็คือไม่อยากเดินห้างไม่อยากเดินเยอะๆแต่เบลก็ถือว่าสำหรับเบลเบลก็ยังเดินเยอะอยู่นะตอนนี้สิ่งที่เริ่มเปลี่ยนก็คือเบลเริ่มเพลียเริ่มกลับมาเพลียเหมือนตอนที่ยังไม่รู้ว่าท้องแล้วเริ่มง่วงเริ่มนอนกลางวันแล้วก็มีอาการปวดหลังเมื่อยหลังมากขึ้นอาจจะเพราะว่าน้องตัวใหญ่แล้วแบบน้ำหนักมันก็ไปข้างหน้านะคะก็เลยรู้สึกว่าเริ่มปวดหลังมากขึ้นแล้วก็มีการแบบเหนื่อยง่ายง่วงเนี่ยตรงๆปะตอนเนี้ยเบลก็ง่วงนะทุกคนเบลแบบกินข้าวเสร็จแล้วเบลก็ง่วงเป็นฟิลนั้นคือรูทีนมันจะตื่นมากินข้าวล้างหน้าแปรงฟันปุ๊บดูทีวีหลับ
ตื่นกินข้าวอาบน้ำแปรงฟันหลับอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบนี้นะคะส่วนใหญ่แต่เบลก็พยายามที่จะแนปประมาณ1 ชั่วโมงถึง1.5 ชั่วโมงประมาณนี้แล้วก็ตื่นมาใช้ชีวิตตอนคืนจะได้นอนเพราะว่าเบลอะนอนดึกนะคะช่วงนี้แบบนอนไม่ค่อยหลับแล้วเวลาหลับใช่ปะก็จะตื่นทุกๆ3 ชั่วโมงเลยเหมือนแบบตื่นมาฉี่อะมันไม่ได้แล้วมันแบบมันต้องฉี่อะคือปกติอะเราก็จะตื่นมาฉี่ตอนเช้าใช่ไหมแต่นี่คือมันไม่ได้แล้วมันต้องตื่นมาฉี่เพราะว่ามันตื่นเองอะอะไรอย่างเงี้ยหรือเบลไม่รู้ว่ามันพยายามปรับเวลาให้ชินก่อนที่จะคลอดหรือเปล่าว่าเราจะต้องตื่นทุกๆ3 ชั่วโมงก็คือเหมือนเราจะไม่ได้นอนยาวหรือว่านอนสนิทอะไรอย่างเงี้ยเบลก็รู้สึกว่าช่วงนี้เบลนอนแบบไม่ค่อยสนิทช่วงนี้นะคะเบลก็เริ่มเตรียมของให้น้องแล้วนะคะก็คือทุกคนอาจจะเห็นคลิปอันบ็อกหรือว่าคลิปที่เตรียมของนะคะนี่ก็คือเบลก็เตรียมห้องไว้บ้างมีตู้แล้วก็นี่มีเปลน้องมาแล้วนะคะเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดูคือเบลก็เริ่มเตรียมช่วง30 สัปดาห์นะเบลว่ากำลังดีเพราะว่าหลังจากเนี้ยเบลรู้สึกว่ามันจะไม่ไหวจริงๆมันจะเหนื่อยทุกคนแต่ว่าเบลก็โชคดีที่มีพ่อแล้วก็มีเพื่อนมีแม่มาช่วยนะคะถ้าไหนมีคนช่วยเบลก็เหนื่อยแต่ว่าเบลก็เป็นฟีลแบบจัดแจงว่าอันนี้วางตรงนี้นะอันนี้วางตรงนี้นะพวกเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยเบลก็จะสั่งมาสแตนบายไว้แล้วตอนนี้ก็คือจัดของบางส่วนเข้าพวกตู้แล้วก็พวกผ้าอ้อมเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือซักเรียบร้อยก่อนแล้วเพราะว่าเราก็เผื่อแบบเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องเผื่อ emergency ไว้ก่อนเบลก็ไม่แน่ใจว่าเบลท้องเนี่ยอาจจะจบไม่ถึงว่าเมาส์มอยไตรมาสอาจจะจบเพียง EP นี้เพราะว่าน้องใกล้จะมาแล้วค่ะทุกคนมันใกล้มากๆแล้วตื่นเต้นมากเอาจริงนะแบบอยากเห็นหน้าแล้วอยากรู้ว่าลูกเราจะเป็นยังไงแล้วเบลก็เตรียมใจที่จะอดหลับอดนอนไว้แล้วว่าฉันต้องเจอสิ่งนี้นะฉันต้องอดหลับอดนอนนะฉันต้องให้นมนะฉันต้องเหนื่อยรู้สึกว่าตัวเองอะเขาเรียกว่าอะไรเตรียมรับมือแล้วเพราะว่าอยากเห็นหน้าน้องมากเบลก็พยายามจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะทุกคนตื่นเต้นไหมเบลตื่นเต้นมากเลยนะเอาจริงๆแล้วมันมีวันนี้แล้วว่าในชีวิตเราอะคือเอาจริงเบลอะพูดเลยนะว่าตอนเด็กอะเบลบอกพ่อแม่เลยว่าหนูจะไม่มีลูกหนูไม่อยากมีลูกเพราะว่าเจ็บทำไมเราต้องเสียสละร่างกายขนาดนั้นแต่พอเราโตมาช่วงหนึ่งอะเราก็จะรู้สึกว่าเราอะอยากมีลูกนะคะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าเบลอะเพิ่งมารู้สึกตัวเองอยากมีลูกอะตอนที่เบลไปอยู่เกาหลีแล้วเบลก็รู้สึกว่าถ้าเรามีลูกก็ดีเนาะก็เลยแบบอยากมีลูกแต่ก็นางก็มาแล้วจริงๆนะคะมาแบบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็เบลกล้าพูดคำเดิมเลยหลายคนอาจจะมองว่ามันไร้สาระนะนู่นนี่นั่นเบลเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดในชีวิตเบลอะถ้าเบลเจอเรื่องไม่ดีอะมันจะเป็นเรื่องดีแล้วเบลก็มองว่าถึงแม้ว่าชีวิตคู่หรือครอบครัวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ดีหรือว่าที่ควรจะเป็นหรือว่าที่โลกควรจะใจดีกับเรามากกว่านี้แต่เบลรู้สึกว่าเขาอะจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตเบลอะดีขึ้นแล้วก็ทำให้เบลเป็นคนที่ดีขึ้นไม่รู้อะเบลเชื่อมากๆเลยวันที่เบลรู้เบลรู้สึกว่าเขามาแบบมีเหตุผลอันนี้ก็เป็นเรื่องของสายมูนะเพราะว่าเบลไปดูดวงที่ไหนหรือว่าเบลอะไปจับเซียมซีที่ไหนใช่ปะตอนที่เบลท้องอะเขาจะบอกเลยว่าลูกคนนี้เป็นลูกที่มาเกิดจากข้างบนเป็นคนที่เกิดมาเพื่อทำให้ชีวิตเบลดีขึ้นเป็นของขวัญจากข้างบนนะอันนี้ทุกคนจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ว่าเบลอะไปดูดวงมาหลายที่แล้วก็จับเซียมซีทุกอย่างเลยนะทุกวัดทุกที่ที่มีเซียมซีใช่ปะเบลอาจจะแย่ทุกเรื่องนะปีนี้อาจจะแบบมีแย่หลายเรื่องแต่เรื่องที่ดีก็คือการที่เบลมีลูกแล้วหลังจากที่เขาลืมตามาดูโลกอะก็คือชีวิตเบลจะดีขึ้นแต่จริงๆอะหลายคนก็บอกว่าการที่มีลูกอะจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆเพราะว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองอะอันนี้ก็เป็นที่ความเชื่อด้วยนะแต่ตัวเบลอะเชื่อสุดใจเลยว่าการที่เขามามันมีเหตุผลแล้วก็เบลก็เชื่อว่าเขาอะเป็นของขวัญจริงๆทุกคนเพราะว่าเขาอะเกิดเดือนเดียวกับเบลเลยแล้วเบลก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นก็รู้สึกว่าหรือเขาอะเป็นของขวัญจริงๆเพราะว่าตอนที่หมอบอกว่ากำหนดข้อของเด็กคนนี้เดือนนี้นะเบลก็แบบเฮ้ยแบบเดือนเกิดเดือนเดียวกันเลยเบลก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยแหละมาแบบเป็นของขวัญจริงๆเมามอยเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็เป็นฟีลแบบกดไหลย้อนลืมไปทุกคนเราเป็นกดไหลย้อนด้วยนะบางทีมันจะรู้สึกแสบๆอก
ร้อนอกบ้างบางที แต่ก็ยังมีกินเผ็ดอยู่ ก็ทรมานนะไอเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งที่ทรมานลืมบอกเบลชอบปวดตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ยจุกเจ็บแบบเป็นบ่อยมากเวลานั่ง ก็อันเนี้ยคือที่แบบทรมานนะคะมาก็เป็นว่าขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็พี่เลี้ยงออนไลน์ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้คุณแม่อย่างเรานะคะ มีเพื่อนมีครอบครัวที่แบบคอยซัพพอร์ตเบลมากๆและเบลก็เชื่อว่าแบบน้องจะเติบโตมาได้รับความรักที่ดีมากๆเลยจะบอกว่ายังไงดีรักเจ้าตัวน้อยคือแบบรักมากก็จะได้เจอกันแล้วนะโอ๊ยตื่นเต้นอ่ะแบบอิเมจินไม่ถูกแค่คิดน้ำตาก็จะไหลแล้วอ่ะก็เป็นว่าได้เจอกันแล้วก็ฝากติดตามน้องด้วยแล้วก็ติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณแม่ต่อจากนี้นะคะเพราะว่าก็จะพยายามทำคลิปแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดพอเราเป็นคุณแม่เนาะขอบคุณที่ติดตามถึงตอนนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เบลด้วยรอเจอน้องกันนะคะเบลก็รอเจอเหมือนกันก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอยากดูคลิปแบบไหนคอมเมนต์มาได้ถ้าเบลทำได้จะทำให้นะคะบ๊ายบายไม่ให้น้องบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายแล้วนินินบ๊ายบาย